เขาชนะทุกถ้วยรางวัลทำลายทุกสถิติและเปลี่ยนแปลงโลกดนตรีไปตลอดกาลแต่ชัยชนะเหล่านั้นแลกมาด้วยอะไรความเยาว์วัยความไว้วางใจและบางทีอาจรวมถึงความเป็นมนุษย์ของเขาไมเคิลได้รับทุกสิ่งที่ศิลปินใฝ่ฝันแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นคุ้มหรือไม่สำหรับความยิ่งใหญ่และเป็นอมตะเหนือกาลเวลาไมเคิล แจ็กสันจากดาวเด่นวัยเด็กสู่ราชาผู้เดียวดายบนบัลลังก์โลกตอนที่ 3เมื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดไมเคิลสร้างอาณาจักรส่วนตัวที่ชื่อว่าเนเวอร์แลนด์เปรียบดังสวงสวรรค์ที่เขาจะสามารถกลับไปเป็นเด็กได้อีกครั้งหนึ่งที่นั่นเขาเป็นเจ้าของโลกแห่งจินตนาการที่ไม่มีใครควบคุมมีทั้งสวนสนุกสวนสัตว์และสนามเด็กเล่นที่เขาไม่เคยมีในวัยเยาว์เขาชอบใช้เวลาอยู่กับเด็กๆแบ่งปันความสุขที่เขาไม่เคยได้รับแต่ท่ามกลางความบริสุทธิ์นั้นก็นำมาซึ่งคำถามและคำกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของเขาเนเวอร์แลนด์กลายเป็นทั้งสวงสวรรค์และฝันร้ายเป็นทั้งที่หลบภัยและกรงขังทองคำขนาดใหญ่ที่ขัง King of Pop ให้ต้องต่อสู้กับข้อกล่าวหาที่โลกโยนใส่เขาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างราชาผู้โดดเดี่ยวกับโลกทั้งใบที่เคยรักเขาแสงสปอตไลท์ที่เคยเป็นสิ่งเชิดชูกลับกลายเป็นไฟที่เผาผลาญเขาเมื่อสื่อทั่วโลกสาดส่องทุกย่างก้าวและข้อกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดเข้าจู่โจมชีวิตของราชาผู้โดดเดี่ยวปี 2005 คดีความได้เริ่มต้นขึ้นไมเคิลถูกกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับความผิดที่ไม่ชัดเจนห้องพิจารณาคดีกลายเป็นเวทีที่เขาต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพและชื่อเสียงของตัวเองโลกเฝ้ามองอย่างละสายตาไม่ได้บางคนเชื่อในความบริสุทธิ์บางคนกลับตัดสินเขาไปแล้วไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรบาดแผลจากสงครามน้ำหมึกและคำพูดได้กัดกินจิตวิญญาณของเขาและทำให้ King of Pop ผู้ที่เคยสร้างความสุขให้กับคนทั่วโลกต้องกลายเป็นชายผู้โดดเดี่ยวที่ถูกพิพากษาจากกระแสสังคมแม้ผลการพิพากษาจะยืนยันความบริสุทธิ์แต่ชีวิตของไมเคิลก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปร่างกายที่เคยทรงพลังบนเวทีถูกบั่นทอนจากความตึงเครียดยาและความเจ็บป่วยแต่จิตวิญญาณของราชายังคงไม่ยอมแพ้เขากลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ This is it มันคือความพยายามที่จะยืนบนเวทีเพื่อลูกๆเพื่อแฟนเพลงและบางทีเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งแต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคือโศกนาฏกรรมที่จะกลายเป็นบทส่งท้ายของตำนานที่โลกจะไม่มีวันลืมในวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2009 โลกก็ต้องหยุดหมุนเมื่อข่าวการจากไปของไมเคิล แจ็กสันราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้สะเทือนไปทั่วทุกมุมโลกผู้คนนับล้านต่างรำลึกถึงเขาด้วยความรักความเสียใจและความอาลัยแต่แม้ร่างกายจะดับสิ้นไปแล้วเสียงของเขาบทเพลงของเขาและอิทธิพลที่เขาสร้างเอาไว้ยังคงกึกก้องอยู่ในหัวใจของพวกเราไมเคิล แจ็กสันไม่ใช่แค่ศิลปินแต่เขาคือสัญลักษณ์ของอิสระในการแสดงออกสัญลักษณ์ของความหวังและสัญลักษณ์ของการทำลายกำแพงที่แบ่งแยกมนุษยชาติไม่ว่าชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยแสงสว่างและเงามืดมากแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือความจริงที่ว่าไมเคิล แจ็กสันคือตำนานที่โลกนี้จะไม่มีวันลืมและบทเพลงของเขาจะยังคงเต้นอยู่ในใจของเราตลอดไป